คุณผู้ชมคะลองนึกภาพตามนะคะเดินออกจากบ้านมองขึ้นไปบนหลังคาหรือระเบียงคอนโดสิ่งที่เห็นแทบทุกที่เลยคืออะไรคะนกพิราบเหรอโอ้ยไม่ใช่ค่ะจานดาวเทียมตั้งหากสีแดงบ้างสีดำบ้างสีเหลืองบ้างบางอันเป็นจานทึบเล็กๆบางอันเป็นตะแกรงเริ่มเทิ่มเลยจริงด้วยแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเสาอากาศรับสัญญาณทีวีเนี่ยมันถึงไม่ทำเป็นแผ่นแบนๆหรือเป็นเส้นๆแบบเสาอากาศรถยนต์ทำไมมันต้องทำเป็นรูปชามโค้งๆหงายหน้ามองฟ้าตลอดเวลานั่นนะสิคะแล้วรู้ไหมคะว่าไอจานโค้งๆหน้าตาบ้านๆที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมามั่วๆนะคะแต่มันใช้หลักคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ระดับอัจฉริยะที่คิดค้นกันมาตั้งแต่ 2,200 ปีก่อนคริสตกาลเลยนะคะ หุยขนาดนั้นเลยเหรอครับวันนี้แหละ Zero to Know จะพาไปเจาะลึกความลับของจานดาวเทียมว่าทำไมมันต้องโค้งทำไมฝนตกแล้วทีวีดูไม่ได้แล้วไอ้แท่งที่ยื่นออกมาตรงกลางจานมันมีไว้ทำอะไรบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกกว่าที่คิดแน่นอนครับเริ่มกันที่คำถามแรกเลยค่ะทำไมต้องเป็นทรงชามโค้งๆคำตอบสั้นๆก็คือมันไม่ได้โค้งธรรมดานะคะแต่มันโค้งแบบที่เรียกว่าพาราโบลาค่ะ พาราโบลาคุ้นๆเหมือนตอนเรียนมัธยมเลยที่เป็นกราฟรูปยูคว่ำๆนั่นใช่ไหมครับเป๊ะเลยค่ะซึ่งความเจ๋งของพาราโบลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กราฟบนกระดาษนะคะแต่มันมีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่มหัศจรรย์มากเลยคือไม่ว่าคลื่นหรือแสงจะพุ่งเข้ามาแบบขนานกันยังไงพอชนกับผิวโค้งพาราโบลาปุ๊บมันจะสะท้อนกลับไปรวมกันที่จุดเดียวเสมอค่ะจุดนั้นเราเรียกว่าจุดโฟกัสค่ะนึกภาพง่ายๆนะครับเหมือนเอาแว่นขยายไปส่องกลางแดดแล้วแสงมันรวมกันเป็นจุดเดียวจนเผากระดาษติดไฟได้หลักการเดียวกันเลยซึ่งคุณสมบัตินี้เนี่ยนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณที่ชื่อไดโอคลีสเขาพิสูจน์ไว้ตั้งแต่ 2,200 ปีก่อนคริสตกาลแล้วนะครับในตำราชื่อ On Burning Mirrors หรือกระจกเผาไฟนั่นเองใช่ค่ะแล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันสิ่งที่เราต้องรับไม่ใช่แสงแดดแล้วนะคะแต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือก็คือสัญญาณจากดาวเทียมนั่นเองค่ะซึ่งคนที่สร้างสายอากาศพาราโบลาอันแรกของโลกคือฮันริชเฮิร์สในปี 1888 นู่นเลยค่ะทีนี้บางคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้กระจกทรงกลมธรรมดาล่ะทำง่ายกว่าตั้งเยอะคำตอบคือถ้าใช้โค้งทรงกลมคลื่นมันจะไม่รวมกันที่จุดเดียวแบบเป๊ะๆแต่จะกระจายเบลอๆไม่คมชัดแต่ถ้าเป็นพาราโบลาคือเป๊ะรวมที่จุดเดียว 100% ไม่คลาดเคลื่อนนี่แหละครับคือคำตอบแล้วทำไมเราถึงต้องรวมสัญญาณให้เป๊ะขนาดนั้นด้วยล่ะคะก็เพราะดาวเทียมที่เราใช้ดูทีวีกันเนี่ยมันลอยอยู่บนวงโคจรที่ระยะทางไกลถึง 36,000 กิโลเมตรเลยค่ะโอ้36,000 กิโลเมตรขับรถจากแม่สายไปเบตงยังแค่1,000 กว่ากิโลเองนะครับใช่ค่ะแล้วคิดดูว่าดาวเทียมตัวหนึ่งส่งสัญญาณด้วยกำลังแค่ไม่กี่วัตต์พอเดินทางผ่านอวกาศผ่านชั้นบรรยากาศโลกมาถึงหลังคาบ้านเราสัญญาณมันจะเหลือเท่าไหร่คะเดาว่าต้องอ่อนมากๆครับอ่อนแบบยุงบินผ่านยังแรงกว่าถูกต้องเลยค่ะสัญญาณที่ตกลงมาถึงพื้นโลกเนี่ยมันอ่อนแบบที่เรียกว่าระดับปิโกวัตต์นะคะคือ1 ในล้านวัตต์เลยนะคะเบาบางสุดนี่นะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้จานพาราโบลาทำหน้าที่เหมือนกลวยสวมหูเพื่อกวาดเก็บสัญญาณที่กระจายอยู่ทั่วไปในอากาศมารวมให้เข้มข้นที่สุดที่จุดโฟกัสจุดเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะคะจานพาราโบลามันแค่สะท้อนสัญญาณมารวมกันเฉยๆตัวที่รับสัญญาณจริงๆไม่ใช่ตัวจานนะคะลองสังเกตดีๆตรงกลางจานจะมีก้านยื่นออกมาแล้วมีกระเปาะกลมๆติดอยู่ตรงปลายนั่นแหละคือพระเอกตัวจริงค่ะอ๋อไอหัวนั้นเขาเรียกว่า LNB ใช่ไหมครับชื่อเต็มๆคือ Low Noise Block Down Converter ชื่อยาวเฟ้ยเลยใช่แล้วค่ะหัว LNB นี่แหละที่ถูกติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งจุดโฟกัสของพาราโบลาแบบพอดิบพอดีพอจานสะท้อนสัญญาณมารวมกันที่หัวนี้ปุ๊บ LNB จะทำหน้าที่2 อย่างที่สำคัญมากค่ะข้อแรกคือขยายสัญญาณครับเพราะอย่างที่บอกว่าสัญญาณมันมาอ่อนแบบปิโกวัตต์ LNB เลยต้องรีบขยายให้แรงขึ้นทันทีก่อนที่จะโดนสัญญาณรบกวนอื่นๆกลบทับนี่แหละครับที่มาของคำว่า low noise คือขยายแบบให้มีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุดส่วนหน้าที่ที่2ก็คือลดความถี่ค่ะเพราะสัญญาณจากอวกาศมันมาด้วยความถี่สูงมากระดับกิกะเฮิรตซ์ถ้าส่งความถี่สูงขนาดนี้วิ่งผ่านสายเคเบิลเข้าบ้านสัญญาณจะสูญหายระหว่างทางหมดเลย LNB เลยต้องแปลงให้ความถี่ต่ำลงก่อนแล้วค่อยส่งเข้ากล่องรับสัญญาณที่หลังทีวีเราต่อไปค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยกันครับจานดาวเทียมบ้านเราจะมี2แบบหลักๆคือจานตะแกรงสีดำอันใหญ่ๆโปร่งๆมองทะลุได้มักจะหงายหน้าตั้งชันมองฟ้ากับอีกแบบคือจานทึบอันเล็กๆสีที่ตั้งเกือบจะตั้งฉากกับพื้น2แบบนี้ต่างกันยังไงครับ สองแบบนี้ออกแบบมาเพื่อรับสัญญาณคนละย่านความถี่กันค่ะ โดยคลื่นดาวเทียมที่ใช้ดูทีวีหลักๆมี2ย่านคือ C band กับ KU band ค่ะ เริ่มที่ C band ก่อนนะครับ C band เป็นความถี่ที่ค่อนข้างต่ำคลื่นมันก็เลยมีความยาวคลื่นที่ใหญ่กว่าพอความยาวคลื่นมันใหญ่ตัวจานรับก็ต้องใหญ่ตามจาน C band เลยมักจะใหญ่ระดับ 1.5 เมตรขึ้นไปนั่นก็คือจานตะแกรงที่เราเห็นนั่นเองครับ อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นตะแกรงรูๆด้วยล่ะคะทำทึบๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอคะ ลองนึกภาพจานขนาด 2 เมตรที่ทิพสนิทตั้งอยู่บนหลังคาดูสิครับพายุมาทีนี่บินเป็นจานรอน UFO แน่นอนเขาเลยต้องทำเป็นตะแกรงเพื่อลดแรงลมไงครับ เอ๊ะ แต่ถ้าเป็นตะแกรงมีรู สัญญาณมันลอดรูหายไปหมดเลยหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ไงครับความเจ๋งของฟิสิกส์ครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราทำรูตะแกรงให้เล็กกว่าความยาวคลื่นตัวคลื่นมันจะมองว่าตะแกรงนั้นคือแผ่นทึบทันที อ๋อ นึกภาพเหมือนปาลูกเทนนิสใส่รั้วตะข่ายเหล็กอะค่ะ รั้วมันมีรูแหละ แต่ลูกเทนนิสมันใหญ่กว่ารู มันก็เด้งกลับมาได้ คลื่น C band ก็เหมือนกันค่ะ ความยาวคลื่นใหญ่กว่ารูตะแกรง มันเลยสะท้อนกลับไปที่โฟกัสได้ปกติเลยค่ะ ถูกต้องครับแต่จาน C band แบบนี้มีข้อเสียอยู่นะคือหัว LNB มันอยู่ตรงกลางจานเลยทำให้ก้านกับหัวบังสัญญาณไปนิดหน่อยและพอมันหงายหน้ามองฟ้าใบไม้ก็ตกขี้นกก็ลงฝนก็ขังวิศวกรเลยคิดค้นจานอีกแบบขึ้นมาเรียกว่าจานแบบ offset ครับ ซึ่งก็คือจานทึบเล็กๆที่เราเห็นกันนี่เอง จานพวกนี้ใช้รับสัญญาณย่าน KU band ค่ะ ซึ่งความถี่สูงกว่ามาก ความยาวคลื่นเล็กกว่ามากเลยค่ะ เล็กขนาดที่ว่าถ้าใช้จานตะแกรงรับ คลื่นจะลอดรูหายไปหมดเลย เขาเลยต้องทำเป็นแผ่นโลหะทึบแทนค่ะ แล้วพอความถี่สูงขึ้นจานก็ไม่ต้องใหญ่มากครับขนาดแค่ 60-75 เซนติเมตรก็พอแล้วแถมการออกแบบดับ offset ทำให้หัว LNB มันห้อยอยู่หน้าล่างไม่บังสัญญาณแถมตัวจานตั้งเกือบจะตั้งฉันน้ำฝนก็ไหลตกลงมาได้สบายๆไม่ขังในจานสะดวกกว่าเยอะเลยครับ ฟังดูจานเล็กๆ KU band นี่มันเพอร์เฟกต์มากเลยนะคะ เล็ก ติดตั้งง่าย ไม่เกะกะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ใครที่ใช้จานทึบเล็กๆ เคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ฝนตกทีไรสัญญาณกระตุก หรือขึ้นว่าไม่มือสัญญาณทุกที นี่แหละครับจุดอ่อนของ KU band ที่เรียกกันว่าอาการ rain fade หรือสัญญาณร่วงเพราะฝนนั่นเอง ทำไมฝนถึงมาทำร้ายเราได้ด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่า KU band มันมีความยาวคลื่นที่เล็กมากครับ ประมาณ 2-3 เซนติเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับขนาดของเม็ดฝนพอดีเลยครับ อ้าว แล้วพอมันเท่ากันเกิดอะไรขึ้นคะ พอเคลื่อนเดินทางจากอวกาศทะลุเมฆฝนลงมา เม็ดฝนก็จะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำดูดซับพลังงานคลื่นและกระจายคลื่นให้แตกกระจายไปคนละทิศสัญญาณก็ได้ตกลงมาไม่ถึงจานเรา หรือมาถึงก็อ่อนเกินกว่าที่ LNB จะรับได้ ภาพก็เลยตัดไปเลยครับไม่มีสัญญาณ โห เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย ในขณะที่ถ้าเป็นจานตะแกรงดำใหญ่แบบ C band ความยาวคลื่นมันใหญ่กว่าเม็ดฝนเยอะมาก มันเลยทะลุฝนลงมาได้สบายๆ ฝนตกหนักๆแค่ไหน ละครหลังข่าวก็ยังดูได้ลื่นปรื๊ดค่ะ และทั้งหมดนี้แหละครับคือความลับที่ซ่อนอยู่บนหลังคาบ้านคุณ ใครจะไปคิดว่าไอ้จานเหล็กบ้านๆที่เราเห็นจุนชินตา มันต้องใช้คณิตศาสตร์ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ มารวมกับฟิสิกส์คลื่นและวิศวกรรมโทรคมนาคม เพื่อให้เราได้นั่งดูรายการโปรดสบายๆบนโซฟา ใช่เลยค่ะ สรุปสั้นๆให้จำง่ายๆเลยนะคะ ที่จานต้องโค้งเป็นพาราโบลาเพราะมันสะท้อนสัญญาณมารวมที่จุดเดียวได้เป๊ะที่สุดในโลก หัว LNB ตรงกลางคือตัวรับและขยายสัญญาณที่เบาบางมาจากอวกาศ จานตะแกรงใหญ่ C band ทนฝนทนลม แต่ต้องทำเป็นตะข่ายเพื่อสู้กับแรงลม จานทึบเล็ก KU band ประหยัดพื้นที่ติดตั้งง่าย น้ำไม่ขัง แต่ฝนตกหนักๆทีไรมีลุ้นทุกทีค่ะ วันนี้เวลาเดินออกจากบ้านแล้วมองขึ้นไปบนหลังคาผมเชื่อว่าคุณจะมองจานดาวเทียมพวกนี้เปลี่ยนไปแน่นอนครับมันไม่ใช่แค่เหล็กดัดแต่มันคือประติมากรรมทางฟิสิกส์ชิ้นเอกเลยล่ะ ใช่เลยค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดแน่นอนค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ